สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูน้องหมาที่บ้านที่สงสัยว่าเป็น Kennel Cough น่าจะติดมาจาก Daycare ก็จะมีอาการไอแบบนี้นะคะเลยพาไปหาหมอในวันรุ่งขึ้นค่ะน้องลูน่าชอบมาโรงพยาบาลสัตว์มากเลยค่ะดูสิอ้อนใหญ่เลยมีคนมากอดชอบมากคุณหมอก็ตรวจฟันตรวจช่องปากลำคอนะคะแล้วก็แถมชมด้วยว่าน้องลูน่าเนี่ยฟันสวยเลยตรวจเช็คหลอดลมปรากฏว่าไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ตรวจหัวใจตรวจปอดยืนนิ่งให้ตรวจเลยค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี Okay, let's turn in, listen to the other side. แล้วก็สุดท้ายก็ตรวจว่ามีฟีเวอร์หรือว่าไข้ไหมปรากฏว่าปกติทุกอย่างค่ะ Temperature's แค่มีอาการ normal. ไอเฉยๆคุณหมอก็เลยให้ยามาเป็นแอนติไบโอติกให้เป็นด็อกซิไซคลินนะคะ100 มิลลิกรัมกินวันละครั้งละ 1 เม็ดค่ะทุก12 ชั่วโมงเป็นเวลา 10 วันค่ะแล้วก็ดูอาการไปค่ะคุณหมอไม่ส่งเอ็กซเรย์เพราะว่าทุกอย่างตรวจแล้วดูปกติค่ะ